หากคุณกำลังมองหาเทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยฆ่าเชื้อในระบบน้ำให้กับคุณที่ทั้งสะดวกสะอาดและไม่ใช้สารเคมี Codefy Technology คือคำตอบของคุณครับ สวัสดีครับ ผมแมนวิศวกรจากบริษัท Leap Power คลิปนี้เราจะมาอัปเดตและมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ที่จะมาต่อยอดความสำเร็จและความเชี่ยวชาญจากการฆ่าเชื้อด้วย UV ในระบบปรับอากาศที่เราติดตั้งมาแล้วมากกว่า 700 โครงการในประเทศสู่การฆ่าเชื้อในระบบน้ำด้วย UV อย่างมีประสิทธิภาพลบข้อจำกัดแบบเดิมๆ Codefy Technology จาก UVPL ครับ UVPL นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการฆ่าเชื้อในน้ำคิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่องมามากกว่า 20 ปีและได้การยอมรับจากทั่วโลกและวันนี้ทาง Leap Power ได้จับมือกับทาง UVPL และเป็นผู้แทนจำหน่ายเจ้าเดียวรายเดียวในประเทศไทยครับหากย้อนไปในอดีตการฆ่าเชื้อในน้ำด้วย UV นั้นจะนำหลอดเข้าไปอยู่ในท่อน้ำซึ่งก็เกิดปัญหาหลายด้าน เช่น มีสิ่งสกปรกมาเกาะที่หลอดแล้วทำให้เกิดเงา หรือบริเวณที่แสง UV ส่องไปไม่ถึงจนมีสิ่งสกปรกเล็ดลอดออกไปรวมถึงการบำรุงรักษาที่ยากลำบากครับซึ่งเสี่ยงต่อการแตกของหลอด และมีสิ่งเจือปนเข้าไปในน้ำอีกทั้งเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่ภายในท่อน้ำซึ่งถูกสิ่งสกปรกขัดขวางการทำงานได้ง่ายโดย Codefy Technology สามารถลบข้อจำกัดเหล่านี้ได้ครับจากเรานำหลอด UV มาไว้ด้านนอกและออกแบบให้แสงสามารถส่องทั่วถึงบริเวณแบบ 360 องศาพร้อมระบบทำความสะอาดตัวเองอีกทั้ง Dual Smart Sensor ที่ติดตั้งอยู่ภายนอกท่อน้ำโดยตรวจจับค่าความเข้มและค่าการส่องผ่านของ UV ได้พร้อมหน้าจอแสดงผลซึ่ง UVPL นั้นรองรับการใช้งานที่หลากหลายครับทั้งในระบบน้ำดีน้ำเสียน้ำดียูสหรือน้ำฝนตอบโจทย์ในระบบน้ำในหลากหลายธุรกิจเช่นในรายการผลิตน้ำดื่มธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตรระบบสาธารณสุขที่พักอาศัยหรือแม้แต่ระบบ Cooling Tower ของอาคารต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อและลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ครับสำหรับการดูแลรักษาทำได้ง่ายๆครับโดยเมื่อมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องประมาณ 9,000 ชั่วโมงเราแนะนำว่าควรมีการเปลี่ยนหลอด UV เพื่อรักษาประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อเพียงเปิดฝาเครื่องนำหลอดออกมาแล้วติดตั้งหลอดใหม่เครื่องสามารถทำงานต่อได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจหรือกำลังมองหาเทคโนโลยีใหม่ในการฆ่าเชื้อในน้ำที่ปลอดภัยดูแลรักษาง่ายไม่ใช้สารเคมีและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ Codefy Technology จาก UVPL คือคำตอบของคุณครับ Pure, safe water, always.